ครับอัดวิดีโอโอ้เขาว่าอาหารสูตรเส้นไหนนี่ฮะคือคักเทนี่ป้าถูก2 ตัวครับ2 ตัวกดเลยเดี๋ยวปั้นให้ปล่อยป่าอ๋อถือกล้องจะปั้นเนี่ยเจนโอ้มืดแบบนี้ว่าหลินน้ำเขามาเนี่ยลงเลยต้องปั่นเงี้ยไหมเลยใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวปั่นให้ไฟขึ้นมาว้าวหน่อยว่าใส่ห้ำเอาเถือกล้องปั่นเงี้ยเรื่องของพ่ออัดวิดีโอพอแล้วละพ่อเรากด